จงมีสติเมื่อเจอกับมรสุมชีวิตจงใช้ความคิดเมื่อเจอกับปัญหาจงเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญาและจงจำไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์